ได้สวยนะครับครับช่อนไซส์ประมาณแค่3 ขีดนะครับย้อนแสงเลยนะช่อนทั้ง3 ขีดนะครับไม่ใหญ่เมื่อกี้ตีไปก็ออกมาชาร์จมากัดเลยตีตรงขอบหญ้านะครับเมื่อกี้ครับเหยื่อที่ใช้นะครับก็3 เหลี่ยมเนื้อไม้นะครับออกพันแล้วโอเคไม่เป็นไรครับ3 เหลี่ยมเนื้อไม้นะครับขนาด4 เซนกับช่อนใช้ประมาณสัก3 ขีดนะครับมากัดได้สุดยอดมากโอเคเดี๋ยวตีต่อครับลองดูว่าจะมีตัวอีกหรือเปล่า